นะมะพะทะจะพะกะสะอสิสติธนูเจวะสัพเพเตอวุธานิจะภัคคะภัคคาวิจุนานิโลมังมาเมนะผุสันติความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธาและความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่งก็ถ้าพูดถึงเครื่องรางของขลังของบ้านเราเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วต้องพูดถึงเบี้ยแก้ก่อนเบี้ยแก้เหมือนกับเป็นตัวพื้นฐานในการสะสมเครื่องรางของหลายๆคนเบี้ยแก้ก็มีประวัติการสร้างมายาวนานมากชื่อก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการแก้กันการป้องกันคุณไสยสิ่งไม่ดีการกระทำย่ำยีสิ่งชั่วร้ายเหมือนกับเอาไว้คุ้มครองตัวที่เรียกว่าเบี้ยแก้เพราะว่าจะทำมาจากเบี้ยหอยเบี้ยเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยที่มันมีตัวหอยอยู่เดิมแล้วหอยมันก็ออกไปก็ทิ้งเบี้ยนี้ไว้แต่เบี้ยที่จะเอามาใช้เนี่ยต้องเป็นเบี้ยที่คัดเลือกมานี่ก็จะเอาสายวัดกาบางแก้วเป็นหลักนะครับเพราะว่าจะเป็นสายที่มีการบันทึกไว้ค่อนข้างชัดเจนเบี้ยแก้นี่คือเอาเบี้ยหอยมาบรรจุประหลอดลงไปปิดด้วยชันโรงนะครับแล้วก็คุ้มด้วยตะกั่วบ้างอะไรบ้างเป็นแล้วก็เขียนยันจานยันนะครับลงอักขระหุ้มผ้าแล้วก็ถักเชือกไว้จนทั้งแบบว่ามีใส่ลวดเพื่อร้อยใช้งานได้เบี้ยที่จะนำมาใช้อย่างแรกคือต้องเป็นเบี้ยที่เขาเรียกว่ามีอาการครบ32คือตรงใต้ท้องเบี้ยเราจะเห็นมันจะมีลักษณะซี่ฟันที่มาขบกันตรงเนี้ยที่เนื้อหอยจะเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นอยู่แบบนี้เขาต้องนับให้ได้ฝั่งละ16รวมแล้ว32ก็คืออาการครบ32ของคนคุณสมบัติ 100% จริงๆเนี่ยด้านหลังหอยที่เป็นลายๆจุดๆๆทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องมีเส้นลากผ่านยาวตั้งแต่หัวจดปลาย1เส้นเขาเรียกว่าเส้นณปัดตลอดเส้นนี้ก็คือมันก็เป็นเรื่องของการแคล้วคลาดนี่ถือว่าหอยนี้เจ๋งมากใช้งานได้ดีเลยเดียวอันนี้พอเอาประหลอดมาบรรจุไปในเบี้ยแก้แล้วก็การบรรจุประหลอดเนี่ยตามตำราดั้งเดิมโบราณเนี่ยเขาไม่ได้ไปเอาประหลอดมาก็มาบรรจุเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีร้านค้าที่จะมาขายประหลอดนั้นในสมัยก่อนหลวงพ่อสักองค์จะไปหาประหลอดเนี่ยเขาต้องใช้ไปดักเอาตามธรรมชาตินี่การดักประหลอดเนี่ยสมัยก่อนเขาดักโดยใช้ไข่คนโบราณเขาบอกว่าหลวงพ่อท่านจะเอาไข่เนี่ยไปดักประหลอดก็คือประหลอดจะลงมากินไข่เอาไข่เนี่ยเจาะเปลือกข้างบนนิดนึงแล้วก็ไปฝังในถังน้ำไหลเนี่ยให้น้ำมันไหลผ่านไปในน้ำพวกนี้มันจะมีสารประหลอดปนออกมาแล้วเขาบอกว่าประหลอดเนี่ยมันจะลงไปกินไข่คือคนโบราณจะเล่าเหมือนกับมันมีชีวิตเนาะแต่ว่าถ้าเราคิดตามหลักวิทยาศาสตร์เลยกันเนื่องจากว่าในไข่เนี่ยมันจะมีเนื้อไข่ซึ่งเนื้อไข่เนี่ยความถ่วงจำเพาะมันจะหนาแน่นกว่าน้ำปกติแต่ว่าตัวประหลอดที่มันวิ่งมากับน้ำเนี่ยมันจะมีความถ่วงจำเพาะหรือมีความหนักเพราะเป็นโลหะพอไหลผ่านมันก็จะตกลงไปในไข่เนี่ยตกลงไปแทรกในเนื้อไข่แล้วแต่จะมามากน้อยพอมันตกเข้าไปมากๆมันก็จะดันเนื้อไข่ออกเนื้อไข่ก็จะล้นออกไปก็คือประหลอดจะเข้าไปแทนที่ไข่จนกระทั่งได้จำนวนมากพอหรือว่าเต็มนั่นแหละก็ถือว่าเป็นการดักประหลอดทางธรรมชาตินี่มาได้มาแล้วเนี่ยตามคำบอกเล่าของศิษย์สมัยก่อนอาจารย์ในยุคต้นๆเนี่ยท่านจะมีสมาบัติสูงมากท่านก็ต้องใช้วิธีที่จะเรียกให้ประหลอดเนี่ยมันวิ่งเข้าไปอยู่ในหอยตัวเนี้ยก็บอกว่าท่านใช้ใบหญ้าคาเนี่ยแหละวางปลายหนึ่งอยู่ที่ภาชนะที่ใส่ประหลอดปลายนึงมาจ่อไว้ที่ตัวเบี้ยหอยเนี่ยแล้วก็บริกรรมคาถาไปเนี่ยประหลอดมันจะวิ่งข้ามจากภาชนะเนี่ยมาทางใบหญ้าเนี่ยแล้วก็ลงไปอยู่ในหอยพอครบน้ำหนักบาทหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาต้องเอาชันโรงก็คือเป็นตัวอุดเพื่อไม่ให้ประหลอดไหลออกมาชันโรงนี่เป็นวัสดุหนึ่งที่ใช้ในเบสิกในเครื่องรางไทยเยอะมากมันเป็นรังของสัตว์มีปีกชนิดหนึ่งมันจะไปทำรังอยู่ตามดินบ้างตามต้นไม้เขาต้องเอาชันโรงใต้ดินจะมีคุณสมบัติความเหนียวสามารถไปอุดอะไรแล้วก็มันก็จะแบบแข็งตัวแล้วก็เขาก็จะเอาตะกั่วนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นตะกั่วที่ลบถมก็คงจะเป็นตะกั่วจากตะกั่วถ้ำชาหรือถ้ำชาเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ใส่ชาเวลาที่เขาใส่มาเนี่ยเขาต้องหาวัสดุที่มันปิดซีลมาแล้วมันจะได้กลิ่นชาไม่ออกไปหมดเขาก็ต้องเอาไว้พูดง่ายๆเป็นกระป๋องชนิดหนึ่งสมัยก่อนทำจากเนื้อตะกั่วล้วนเขาเรียกว่าถ้ำแต่ก็มีหลายคนก็บอกว่าบางทีมันก็ไม่พอเขาก็ใช้ตะกั่วจริงเนี่ยแล้วก็เอาหลังเบี้ยเนี่ยรีดแผ่นตะกั่วให้มันเรียบเพื่อจะได้แผ่มาเป็นแผ่นท่านก็จะเอามาหุ้มตัวเบี้ยเวลาที่เอาเบี้ยมาแล้วก็หุ้มด้วยตะกั่วเนี่ยเขาก็ต้องเหมือนกับมีทำเป็นเหมือนบล็อกไม้ด้วยอยู่ข้างล่างเป็นแผ่นหนึ่งเอาตะกั่วใส่ไว้วางเบี้ยลงไปปั๊บก็มีอีกแผ่นอยู่ข้างบน
นกดครอบลงไปเสร็จเขาจะปิดขอบขึ้นมาแล้วก็ใช้ค้อนเล็กๆตอกให้มันสนิทก็จะเป็นตัวเบี้ยแบบนี้แล้วก็เขาจะจานอักขระแต่ละสายก็จะจานไม่เหมือนกันเสร็จแล้วก็เขาจะเอาผ้าแดงเนี่ยมาหุ้มเสร็จก็ให้คนเนี่ยใช้ได้ตาสมอสมัยโบราณค่อยๆถักเป็นลายจนกระทั่งทั่วทั้งตัวเบี้ยเนี่ยคือการถักได้แล้วก็ไปจุ่มลักเพื่อเป็นการ preserve หรือการแบบรักษาสภาพเอาไว้นะครับก็เป็นวิถีของคนไทยสมัยก่อนเขาใช้รักในการรักษาก็จะเสร็จพิธีกรรมแล้วก็ทำการปลุกเสกไปจะใช้เวลาพรรษาอะไรก็แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านถ้าพูดถึงสำนักที่ดังที่สุดเรียกว่ามีชื่อเสียงและมีค่านิยมสูงสุดนะในบ้านเราก็ต้องพูดถึงวัดกลางบางแก้วของหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่เพิ่มอาจารย์เจือก็ถ้าอีกวัดหนึ่งที่ดังเท่ากันก็คือวัดในโรงหลวงปู่รอดส่วนทางด้านของฝั่งอ่างทองก็จะมีตั้งแต่หลวงพ่อพักวัดโบสถ์หลวงพ่อนุ่มวัดนางในหลวงพ่อคำวัดโพปล้ำฉะนั้นบอกว่าแต่ละค่ายแต่ละสำนักก็ดีหมดเพียงแต่ว่าค่าความนิยมมันเกิดขึ้นจากว่าอันเนี้ยมีความชัดเจนแล้วก็มีการถ่ายทอดกันมาสืบทอดกันมาแล้วก็รู้ชัดเจนว่าลักษณะการสร้างเป็นแบบนี้เป็นองค์ต้นๆเพราะหลวงปู่รอดก็แบบประมาณ100 กว่าปีแล้วมั้งหลวงปู่บุญก็100 กว่าปีแล้วฉะนั้นยิ่งเก่าก็ยิ่งหายากเพราะมันไม่มีเพิ่มแล้วหลวงปู่รอดทำไว้กี่เม็ดก็มีอยู่เท่านั้นปู่บุญทำไว้กี่เม็ดก็มีอยู่เท่านั้นคนอยากได้มากขึ้นแต่ของมีเท่าเดิมมูลค่าก็เลยสูงความนิยมก็เกิดขึ้นในสายวัดกลางบางแก้วก็ถือว่าเป็นสายที่สืบทอดกันมาค่อนข้างยาวนานเบี้ยหลวงปู่รอดเองผมไม่ได้เอามาให้ดูด้วยเพราะว่าใช้งานอยู่คือผมเป็นคนชอบของเก่าของโบราณบางทีเวลามาเนี่ยเขาจะมีของแถมมาด้วยอันนี้เอาความเชื่อส่วนตัวนะครับซื้อเตียงโบราณมาจากของคนจีนอ่ะก็เป็นเตียงโบราณที่เป็นเตียงมีซุ้มขึ้นมาข้างๆก็จะเอามาตั้งที่บ้านพอมาตั้งเนี่ยอยู่ในห้องกลางคืนเนี่ยเตียงเนี่ยจะมีเสียงขยับตลอดเหมือนมีคนนอนตลอดเวลาทั้งคืนเหมือนมีคนนอนอยู่แล้วก็แบบเหมือนเขาขยับตัวเตียงเราก็ซื้อมาแพงก็ไม่อยากทิ้งไปไม่อยากขายใครด้วยตอนนั้นมีเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงอยู่เม็ดนึงก็เลยเอาเบี้ยเม็ดนั้นใส่เชือกแล้วก็คล้องไว้ที่เตียงเราก็บอกเจ้าของเตียงว่าเราเอาเตียงนี้มาเพื่อเรามาใช้เป็นแท่นวางพระวางของเครื่องบูชาเลยนะว่าเรานำมาใช้ในทางที่ดีไม่ได้มีเจตนานำมาใช้ในทางที่ไม่ดีขอให้อยู่กันอย่างร่มเย็นช่วยดูแลบ้านให้เราด้วยแต่ว่าเพื่อกันเหนียวแล้วก็เอาเบี้ยแก้แขวนในเม็ดหนึ่งจากนั้นมาพอแขวนไปก็จะเงียบไม่มีเสียงแล้ววันนี้จะมาเล่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ไปแกะมาก็คิดว่าในเมื่อเขาทำหน้าที่อยู่แล้วก็ปล่อยเขาทำหน้าที่ไปก่อนเบี้ยแก้เหมือนกับเป็นคุ้มครองป้องกันเตือนภัยผมพกมาเนี่ยเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญนะครับตัวนี้เนี่ยผมพกมาติดตัวมาตลอดคือผมเป็นคนชอบเข้าป่าหลายคนที่เป็นนักสะสมเครื่องรางเนี่ยแล้วเขาเข้าป่าเนี่ยเขาจะเจอของแปลกๆกันเยอะเบี้ยแก้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเวลาเราไปที่ไหนที่เป็นที่มันแบบแปลกอ่ะผมบอกได้เลยว่าเบี้ยที่มันมีประหลอดอยู่ข้างในเนี่ยมันจะสั่นอ่ะมันสั่นเหมือนเพจเจอร์ใครที่สมัยก่อนเคยใช้เพจเจอร์เนี่ยเหมือนเตือนเราอ่ะแล้วเราสึกว่าที่นี่เราไม่น่าเข้าไปแล้วคือเราไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ว่าเราไม่เข้าไปดีกว่าเรื่องกันคุณใสเนี่ยรู้เลยว่าเบี้ยแก้เนี่ยเขากันให้ใครทำของใส่เราเนี่ยเข้าไม่ได้ผมเคยเจอแล้วเพราะว่าสมัยที่เราพกเบี้ยแก้เนี่ยเรารู้จักคนเยอะมีบรรดาน้องนุ่งหลายคนสมัยนั้นก็พูดง่ายไปจีบผู้หญิงแล้วกันแล้วก็มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาก็คุยกับเราแต่ว่าเหมือนเขามีอะไรอยู่ในใจตลอดเวลาแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาชวนเราไปที่บ้านเกิดเขาแล้วเขาพาไปไหว้คนที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อปู่ซึ่งก็เป็นลักษณะเหมือนกับคนทรงแล้วพอเราเข้าไปเนี่ยพ่อปู่เขาก็พูดตรงนั้นว่าทำเขาไม่ได้หรอกเขามีของกันพูดคำนี้ออกมาพอมาติดประต่อเรื่องกับพวกเพื่อนฝูงคิดว่าคือน้องเนี่ยเขาอยากทำเสน่ห์ทำอะไรกับเราหรืออะไรก็ไม่รู้นะก็มาผูกมัดเราหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าทำไม่ได้เพราะเรามีของกันแต่เขาก็ไม่รู้เรามีอะไรกันนะเพราะเราก็พกอยู่ข้างในเขาไม่เห็นนะครับนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าของพวกนี้บางทีเราสัมผัสไม่ได้เราไม่รู้แล้วมันก็มีเคสด้วยมีคนที่แบบเอาไปใช้แล้วประหลอดรั่วมา 3-4 ตัวหมดแล้วสุดท้ายก็จบแบบไม่สวยงามผมก็เตือนเขานะว่าเนี่ยถ้าประหลอดรั่วขนาดนี้แปลว่าเบี้ยยังเอาไม่อยู่ให้ไปเช็คดวงด่วนเลยว่ามันมีอะไรเพราะว่าแย่แล้วกว่าจะรู้ตัวก็ไม่ทันแล้วถ้ามันดวงเราแย่จริงๆหรือของที่ทำมามันแรงมากๆจริงๆเนี่ยบางเบี้ยเขาเรียกว่าเอาไม่อยู่แล้วประหลอดจะลวกมาเลยการคุ้มครองของเขาเนี่ยเขาไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชังเขาคุ้มครองทุกคนหมดเพียงแต่ว่าคนที่เป็นโจรหรือเป็นคนมิจฉาชีพเป็นคนชั่วเนี่ยมันจะขาดสิ่งหนึ่งคือขาดศีลธรรมคนที่มันไม่มีศีลธรรมมันไม่ประพฤติตัวอยู่ในศีลธรรมเนี่ยก็จะมีเรื่องของการกินเหล้าเมายาเรื่องของการขาดสติตีใหญ่นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่โจรที่ดังมากในอดีตก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสุดวัดกาหลงวันที่ตีใหญ่โดนตำรวจล้อมยิงตายก็เป็นวันที่ตีใหญ่เขาได้ลืมตะกุดหลวงพ่อสุดเนี่ยไว้ที่เขาหนีออกมาแล้วมาขอตะกุดใหม่แต่ไม่ได้แล้วพอลงมาก็ถูกตำรวจล้อมยิงตายจากที่ตำรวจยิงมาไม่เคยตายนะก็ถึงว่าของดีสุดท้ายก็จะไม่อยู่กับคนที่ไม่รักษาศีล
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับห่วงทองเหลืองยุคโบราณยุคต้นอันนี้หลวงปู่เพิ่มซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหมือนกันนะครับนี่เป็นห่วงสเตนเลสซึ่งอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่าโรงงานทอผ้าเป็นคนที่นำวัสดุมาทำเสียดายวันนี้หูหักไปข้างอันนี้หลวงปู่เจือครับก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้ตัวนี้คุ้มตะกั่วแล้วแต่ยังไม่ได้ถักเชือกนะครับยังไม่มีหูก็จะเห็นตัวค่อนข้างชัดเจนมีบล็อกนะครับของวัดกลางบางแก้วก็จะมีแถมให้ดูอันนี้หาดูยากตัวนี้ก็คือของอาจารย์ใบหรือท่านประหลัดใบนะครับซึ่งเป็นคนที่รู้ก็จะรู้ว่าตั้งแต่สมัยหลวงปู่เพิ่มทำเนี่ยประหลัดใบจะเป็นผู้ที่ช่วยในการสร้างอยู่แล้วนะครับดังนั้นเบี้ยจะเก่ากว่าของหลวงปู่เจือนะครับถ้ามาทางด้านของฝั่งอ่างทองสายอ่างทองก็หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับตัวจะเล็กนิดนึงนี่ก็จะเห็นทันลงที่อุดหลวงพ่อคำวัดโพปล้ำนะครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในเม็ดเล็กตลับหมงเป็นตลับจากร้านที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเขาก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลในเรื่องราวของเครื่องรางของขลังในแบบของคนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาฟังแล้วมันสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ก็ใครที่มาดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เข้าไป subscribe ในหัวร้อนทีวีนะครับทาง YouTube Channel ด้วยนะครับก็จะได้พบกันบ่อยๆแล้วจะมีเรื่องราวพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังอีกขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตาม